ตำนานเล่าขานกันว่ามียักษ์ที่จิตใจดีและเป็นมิตรไมตรีต่อสัตว์โลกยักษ์หนุ่มใจดีตนนั้นมักจะเข้าไปช่วยอาณาจักรจากภัยอันตรายทางธรรมชาติอยู่เสมอทั้งภัยจากก้อนหินขนาดยักษ์ที่กำลังตกลงมาจากภูเขาแล้วกลิ้งลงมาจะชนยังบ้านเมืองของผู้คนยักษ์ตนนั้นก็จะโผล่เข้ามาช่วยได้ทันอยู่เสมอแม้แต่ภัยจากไฟป่าที่รุนแรงภัยจากพายุขนาดใหญ่และรุนแรงหรือแม้กระทั่งภัยจากสัตว์ที่ชั่วร้ายอื่นๆที่แฝงตัวอยู่ในป่าแห่งพงไพรยักษ์ตนนั้นก็จะสามารถหยุดยั้งเอาไว้ได้ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามารุกรานยังอาณาจักรพิบูลแห่งนี้เพราะพวกเขากลัวว่าจะถูกยักษ์ที่ไร้เทียมทานตนนี้เข้ามาขัดขวางทำให้อาณาจักรพิบูลแห่งนี้นั้นเงียบสงบและปราศจากผู้รุกรานจากอาณาจักรอื่นแต่ว่าด้วยผู้คนที่ยังไม่ไว้ใจในตัวของยักษ์ตนนี้พระราชาของอาณาจักรกลัวว่าชาวบ้านจะหลงไหลในบารมีของยักษ์พิธาพระราชาจึงกุข่าวแต่งเรื่องราวใส่ร้ายยักษ์พิธาและเป่าประกาศไปทั่วอาณาจักรว่ายักษ์พิธานั้นดุร้ายและชอบกินเนื้อมนุษย์ทำให้ชาวบ้านที่ได้รับข่าวสารผิดๆมาจากพระราชาต่างเกรงกลัวยักษ์พิธากันไปหมดจนไม่มีใครกล้าออกจากเมืองเพื่อเข้าไปในป่าพระราชากลัวว่าตนเองจะสูญเสียความเชื่อใจจากเหล่าชาวบ้านเพราะยักษ์พิธานั้นมีความสามารถและบารมีมากกว่าพระองค์ทรงให้เหล่าทหารและอำมาตย์ในวังไปปล่อยข่าวว่ายักษ์พิธานั้นชอบกินเนื้อของเด็กสาวจนผู้คนหลงเชื่อในคำโกหกของพระราชาผู้คนถูกล้างสมองด้วยการบอกเล่าที่มาจากลมปากแต่ก็ไม่เคยมีผู้ใดที่พบเห็นว่ายักษ์พิธานั้นกินเด็กจริงๆพระราชายังอ้างว่าที่อาณาจักรรอดพ้นจากภัยคุกคามต่างๆมาได้นั้นเป็นเพราะพระราชาได้ทรงขอร้องแก่พระเจ้าพระเจ้าจึงช่วยให้พระองค์และอาณาจักรรอดพ้นในทุกๆเหตุการณ์มาได้ทำให้ผู้คนเปลี่ยนความคิดเป็นการต่อต้านยักษ์พิธากันมากขึ้นและกลับมาจงรักภักดีต่ออาณาจักรมากขึ้นยักษ์พิธาที่ไม่ได้รู้เรื่องราวในเมืองเลยแม้แต่น้อยเพราะตนเองจะคอยเฝ้าระวังอยู่นอกเมืองอย่างเงียบๆและไม่ค่อยปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นแต่แล้ววันหนึ่งหินยักษ์ลูกหนึ่งก็ได้ตกลงมาจากบนภูเขาพร้อมกับลาวาที่ไหลลงมาตามๆกันเป็นเพราะการปะทุของภูเขาไฟยักษ์พิธาที่ได้ยินเสียงการปะทุอย่างรุนแรงยักษ์พิธาจึงรีบวิ่งไปดักหน้าเพื่อคอยสกัดหินลูกนั้นเอาไว้ก่อนที่มันจะไปทำลายเมืองยักษ์พิธาหยุดหินเอาไว้ได้ทันแต่ว่าลาวานั้นออกมาจากปล่องภูเขาไฟมากเกินไปยักษ์พิธาไม่สามารถสกัดลาวาเอาไว้ได้หมดแม้เขาจะพยายามนอนเพื่อเอาตัวกันลาวาเอาไว้ก็ตามแต่มันก็ไม่เพียงพอลาวาเข้าไปยังอาณาจักรทำให้บ้านเมืองเสียหายเป็นอย่างมากและมีผู้คนได้รับบาดเจ็บเพราะกำแพงของอาณาจักรนั้นเก่าเกินไปทหารยามเคยไปของบประมาณเพื่อมาซ่อมบำรุงกำแพงแต่พระราชานั้นนิ่งนอนใจจึงไม่ได้ทำอะไรเพราะเขาคิดว่ายังไงอาณาจักรก็ปลอดภัยเพราะมียักษ์พิธาคอยป้องกันภัยให้อยู่เสมอพระราชาจึงไม่ยอมให้เงินทหารไปซ่อมกำแพงแต่กลับเอาเงินไปบำเรอผู้หญิงจนหมดคลังกำแพงจึงแตกออกเพราะการไหลลงมาของลาวาจนทะลักเข้าไปในเมืองพระราชาที่กลัวว่าชาวบ้านจะตำหนิตัวเองที่ไม่ยอมซ่อมกำแพงพระราชาจึงหาข้ออ้างมาปกป้องตัวเองเอาไว้พระราชาอ้างแก่ประชาชนของเขาว่ายักษ์พิธาเ
เป็นคนที่ทำให้ก้อนหินตกลงมาจากบนภูเขาจนทำให้กำแพงแตกแล้วลาวาจึงทะลักเข้ามาในกำแพงได้เขาบิดเบือนความจริงเพื่อโทษยักษ์พิธาทำให้ประชาชนที่สูญเสียบ้านและครอบครัวไปเกลียดและเริ่มไม่ชอบในตัวของยักษ์พิธาประชาชนขับไล่ยักษ์พิธาให้ออกไปให้ห่างๆเมืองของพวกเขาในขณะที่ยักษ์พิธากำลังตักลาวาออกจากเมืองให้พวกเขาอยู่ประชาชนต่างด่าและสาปแช่งยักษ์พิธาว่าเขาเป็นคนทำให้บ้านเมืองต้องพินาศหนำซ้ำพระราชายังตราหน้ายักษ์พิธาว่าเป็นตัวกาลากินียักษ์พิธาที่เห็นว่าประชาชนโกรธและขับไล่เขาจึงเสียใจและวิ่งหนีเข้าไปในป่า3 วันต่อมาบ้านเมืองเริ่มกลับมาเป็นปกติผู้คนกำลังสร้างเมืองใหม่อีกครั้งแต่จู่ๆก็มีอุกกาบาตตกลงมาจากบนฟ้ายักษ์พิธาที่เห็นอุกกาบาตกำลังพุ่งตรงไปที่เมืองยักษ์พิธาจึงรีบวิ่งหน้าตั้งไปที่เมืองอีกครั้งแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เขาเข้าไปปกป้องเมืองจากอุกกาบาตเอาไว้ได้ทันยักษ์พิธาใช้2 มือแบกรับอุกกาบาตไว้ได้พระราชาที่เห็นยักษ์พิธาเข้ามาในเมืองพระองค์จึงขี่ม้าไปขับไล่ยักษ์พิธาให้ออกไปและยังประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นฟังว่ายักษ์พิธากำลังแบกหินมาถล่มเมืองของพวกเราทำให้ชาวบ้านที่กำลังซ่อมแซมเมืองอยู่โกรธมากชาวบ้านไปหยิบดาบพร้อมจะเข้ามาสังหารยักษ์พิธายักษ์พิธาจึงต้องรีบวิ่งหนีออกจากเมืองทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดชาวบ้านต่างๆคิดว่ายักษ์พิธาจะเข้ามาที่อาณาจักรอีกครั้งพวกเราจึงตะโกนด่าและบอกว่าไม่ให้ยักษ์พิธาเข้ามาใกล้เมืองอีกต่อไปแล้วพระราชาจึงใช้โอกาสนี้ในการเรียกคะแนนความนิยมของตัวเองกลับมาอีกครั้งด้วยการตั้งหน่วยสำรวจเพื่อจะออกไปตัดหัวของยักษ์พิธาทำให้ชาวบ้านดีใจและสะใจในคำพูดที่เอาใจชาวบ้านของพระราชายักษ์พิธาจึงได้ฉายาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาว่ายักษ์อัปรีทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายักษ์พิธาก็ไม่เข้าไปใกล้เมืองนั้นอีกเลยแล้วจู่ๆก็เกิดอาเพศกับอาณาจักรพิบูลมากยิ่งขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าไม่มียักษ์พิธาคอยเป็นเสาหลักปกป้องบ้านเมืองอีกต่อไปแล้วทั้งสัตว์ร้ายที่แอบบุกเข้าไปล่าเนื้อในตอนกลางคืนทั้งก้อนหินจำนวนมากที่ตกลงมาจากภูเขาสูงหล่นมาจนทำลายเมืองไปหลายส่วนทั้งพายุและไฟป่าที่ไม่มียักษ์พิธาเป็นคนดับลงให้และข่าวของยักษ์พิธาก็ได้แพร่ออกไปยังอาณาจักรอื่นๆว่าอาณาจักรพิบูลนั้นไม่มียักษ์พิธาคอยปกปักรักษาอีกต่อไปทำให้อาณาจักรต่างๆจึงเริ่มแผนการในการรุกรานอาณาจักรพิบูลต่อไปชาวบ้านเริ่มไม่พอใจที่จู่ๆอาณาจักรของพวกเขาก็มีแต่ภัยพิบัติจนทำให้ชาวบ้านต้องออกมาประท้วงพระราชาที่แก้ไขปัญหาไม่ได้สักอย่างพระองค์จึงใช้กลอุบายอีกครั้งว่าที่เรื่องอาเพศทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะยักษ์พิธาเป็นคนกลั่นแกล้งเขาจะส่งทหารออกไปสังหารยักษ์พิธาให้จงได้พระราชาสร้างสถานการณ์ให้คนในอาณาจักรเกลียดชังยักษ์พิธาอีกครั้งชาวบ้านบางส่วนจึงเชื่อในคำพูดของพระราชาชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อจะออกไปตามล่ายักษ์พิธาพร้อมกันกับเหล่าทหารแต่เมื่อพวกเขามาพบยักษ์พิธายักษ์พิธาก็จะวิ่งหนีและไม่เคยจะสู้กลับแถมบางครั้งยักษ์พิธาก็จะนำผลไม้มามอบให้แก่ชาวบ้านจึงทำให้ไม่มีผู้ใดที่สังหารยักษ์พิธาลงได้ชาวบ้านบางกลุ่มที่เคยพบเจอตัวจริงของยักษ์พิธาพวกเขาจึงประชุมรวมกลุ่มกันแล้วคิดว่ายักษ์พิธาไม่ใช่คนผิดเพ
เพราะพวกเขาที่ได้พบยักษ์พิธานั้นจะรู้ว่ายักษ์พิธานั้นมีจิตใจที่งดงามแม้เขาจะใช้ดาบหรือธนูแทงยักษ์พิธายักษ์พิธาก็จะยิ้มกลับมาและขอโทษอยู่เสมอพวกเขาจึงคิดว่าพระราชาเป็นคนที่โกหกตอแหลใส่ร้ายยักษ์พิธาพวกเขาจึงคิดว่าพระราชาเป็นคนที่โกหกตอแหลใส่ร้ายยักษ์พิธาชาวบ้านจึงหมดความสงสัยและกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองตามเดิมทำให้ยักษ์พิธารอดพ้นจากการตามล่าแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติอยู่ในป่าและบางครั้งก็จะมีชาวบ้านมาคอยให้อาหารชาวบ้านขอร้องให้ยักษ์พิธากลับไปปกป้องเมืองตามเดิมแต่ยักษ์พิธาก็ปฏิเสธเขาไม่อยากให้คนในเมืองทะเลาะกันเพราะในตอนนี้ในเมืองได้แตกออกเป็นสองฝ่ายที่เข้าข้างยักษ์พิธากับฝ่ายที่เข้าข้างพระราชาคนที่เคยเจอตัวจริงของยักษ์พิธาก็จะหลงรักในความอ่อนน้อมของยักษ์พิธาส่วนชาวบ้านที่ไม่กล้าออกมาจากเมืองก็จะอ้างว่าพวกที่ออกมาเจอยักษ์พิธาถูกยักษ์พิธาใช้เวทมนต์สะกดจิตพวกเขายังจงรักภักดีต่ออาณาจักรตามเดิมจึงทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งออกมาจากอาณาจักรแล้วมาตั้งหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเพราะพวกเขาเชื่อว่ายักษ์พิธาจะต้องปกป้องพวกเขาได้แน่นอนส่วนชาวบ้านที่เหลือก็อยู่ในอาณาจักรตามเดิมยักษ์พิธาคอยดูแลชาวบ้านที่ออกมาตั้งหมู่บ้านและคอยปกป้องชาวบ้านจากทุกภัยอันตรายจนไม่นานก็มีชาวบ้านย้ายออกมาจากอาณาจักรมากยิ่งขึ้นเพื่ออพยพไปยังหมู่บ้านแห่งใหม่ยักษ์พิธาจึงมีหมู่บ้านให้ปกป้องอีกครั้งส่วนชาวบ้านที่เปิดใจออกมาดูยักษ์พิธาด้วยตาเปล่าและสัมผัสถึงความเมตตาของยักษ์พิธาก็อยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่ได้อย่างมีความสุขและไม่พบกับภัยใดๆส่วนชาวบ้านที่ยังอยู่และคอยรับใช้อาณาจักรก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติต่างๆที่เข้ามาโดยการบริหารงานของพระราชาที่ล้มเหลวไม่สนใจประชาชนเอาแต่เสพสุขอยู่ในวังปล่อยให้ประชาชนเผชิญโชคและแก้ไขปัญหากันเองจนทำให้ราชสำนักนั้นอ่อนแอจนมาถึงการมาเยือนของทหารจากเมืองนาคาที่กำลังแพร่ขยายอำนาจเมื่อกษัตริย์แห่งเมืองนาคารับรู้ว่ายักษ์พิธาได้หายตัวไปและไม่ได้ปกป้องอาณาจักรพิบูลอีกต่อไปพระองค์จึงสั่งให้แม่ทัพนำมังกรทมิฬที่เพิ่งยึดนครสุวรรณภูมิได้อย่างสมบูรณ์ออกไปยึดอาณาจักรพิบูลเป็นเมืองถัดไปและในที่สุดเมื่อการรุกรานมาถึงอาณาจักรพิบูลก็ถูกมังกรทมิฬบุกเข้าโจมตีได้อย่างง่ายดายเพราะการป้องกันที่อ่อนแอพระราชาแห่งอาณาจักรพิบูลก็ถูกสังหารโดยแม่ทัพก่อนที่พระราชาจะถูกสังหารลงพระองค์ได้สวดภาวนาให้ยักษ์พิธากลับมาช่วยพระองค์ถ้าเกิดว่ายักษ์พิธายังอยู่แม้แต่มังกรทมิฬก็ไม่สามารถทำอะไรอาณาจักรได้แต่มันก็สายเกินไปถึงแม้พระองค์จะสวดอ้อนวอนมากแค่ไหนแต่มันก็ไปไม่ถึงยักษ์พิธาพระองค์ถูกประหารชีวิตอยู่ในวังและถูกมังกรทมิฬกลืนกินลงไปจนทำให้อาณาจักรพิบูลถูกยึดครองได้อย่างสมบูรณ์ชาวบ้านจำนวนมากจึงถูกจับไปเป็นแรงงานทาสรับใช้อยู่ในเมืองและสั่งให้ทำงานขุดเหมืองแร่กันอย่างทรมานโดยให้อดข้าวและไม่ให้ออกไปไหนชาวบ้านถูกทหารเมืองนาคากดขี่และใช้กำลังข่มขู่ถ้าผู้ใดขัดขืนก็จะถูกลงโทษในการจับส่งให้มังกรทมิฬกินลงไปทำให้ชาวบ้านรู้สึกผิดที่หลงเชื่อในคำพูดของพระราชาและรู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่พวกเขาขับไล่ยักษ์พิธาออกไปในทุกวันชาวบ้านจะมาสวดภาวนาเพื่อขอร้องให้ยักษ์พิธากลับมาช่วยพวกเขาแต่ก็จะถูกทหารที่มาเห็นว่ามีการสวดภาวนาจับไปลงโทษทุกๆครั้งจนทำให้ชาวบ้านที่ถูกใช้แรงงานบางคนทนไม่ไหวล้มตายไปเป็นจำนวนมากเพราะถูกใช้งานให้ขุดหาเพชรอย่างทารุณ
หญิงอัปลักษณ์คนหนึ่งที่มีนามว่าชบาแก้วแต่เธอจะถูกพ่อเรียกว่ายายหมูปีศาจเพราะร่างกายที่ขดงอพิการไม่เหมือนคนทั่วไปเธอมีปากที่เบี้ยวและหน้าตาอัปลักษณ์ตั้งแต่เกิดทำให้พ่อของเธอคิดว่าเธอเป็นลูกของปีศาจพ่อของเธอจึงใช้งานเธอเหมือนเป็นทาสและไม่ได้รักเหมือนลูกแถมยังให้เธอนอนอยู่ในคอกหมูทำเหมือนว่าเธอเป็นหมูตัวหนึ่งเธอต้องนอนเลี้ยงหมูให้พ่ออยู่ทุกวันคนที่ผ่านมาเห็นก็จะกร่นด่าว่าร้ายเธออยู่เสมอบางครั้งเธอก็จะถูกเด็กในหมู่บ้านรังแกและเรียกเธอว่าหมูปีศาจเธอมีเพียงหมูที่คอยอยู่เป็นเพื่อนและไม่เคยทำร้ายเธอเพราะทุกๆคนในหมู่บ้านต่างใจร้ายกับเธอเพียงเพราะเธอมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่จิตใจของเธอนั้นงดงามยิ่งกว่าสิ่งใดวันหนึ่งหลังจากการมาเยือนของมังกรทมิฬและอาณาจักรพิบูลถูกยึดได้แล้วโดยสมบูรณ์เธอก็ถูกพ่อของเธอขายตัวของเธอให้ทหารไปใช้งานเป็นทาสที่เหมืองวันนั้นเธอและทาสคนอื่นๆที่กำลังหาเพชรอยู่ที่เหมืองเธอได้เจอเพชร1 ก้อนเธอจึงอมเพชรไว้ในปากแต่ทหารที่คอยคุมทาสก็ได้เห็นพิรุธของเธอทหารสั่งให้เธอคายเพชรออกมาเธอจึงยอมคืนเพชรให้โดยดีแต่เรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นทหารที่จับพิรุธได้นั้นโกรธเธอมากเธอถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีเพราะเธอทรยศและคิดจะโกงด้วยการขโมยเพชรเธอถูกลงโทษและตรึงแขนไว้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆที่คิดจะอมเพชรแล้วเธอก็ป่วยหนักจากไข้ที่ตากแดดมาทั้งวันทหารจึงนำตัวของเธอกลับไปที่คอกหมูให้พ่อของเธอตามเดิมเพราะเธอหมดประโยชน์แล้วเมื่อพ่อของเธอเห็นว่าเธอส่งตัวกลับมาก็โกรธมากทหารขอเงินคืนจากพ่อของเธอเพราะเธอทำงานไม่ได้เรื่องพ่อจึงโกรธที่เธอทำให้เขาต้องเสียเงินพ่อจึงทำร้ายทุบตีเธออีกรอบจนตัวของเธอช้ำไปทั้งตัวเธอนอนทนทุกข์ทรมานอยู่ในคอกหมูกับเพื่อนของเธอชาตรีที่เดินผ่านมาจึงแอบเข้าไปให้ยารักษาแก่เธอจึงกินยาของชาตรีลงไปก่อนจะสลบลงไปนอนอีกครั้งพอเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่พบกับชาตรีแล้วพ่อเดินออกมาจากบ้านสั่งให้เธอทำความสะอาดคอกหมูให้เสร็จไม่งั้นเธอจะไม่ได้กินข้าวแล้วแม่มดคนหนึ่งจากเมืองนาคาที่เดินผ่านมาเธอก็ได้แอบมาเห็นชบาแก้วกำลังทำความสะอาดอยู่ในคอกหมูแม่มดเดินไปถามกับพ่อของเธอว่าหมูขายตัวละเท่าไหร่พ่อของเธอจึงตอบว่าตัวละ20 บาทแม่มดจึงชี้ไปที่ชบาแก้วแล้วหมูสกปรกตัวนี้ล่ะขายเท่าไหร่พ่อของเธอจึงตอบแม่มดไปว่าหมูตัวนี้ขายให้ในราคา8 บาทแต่ถ้าบอกมาว่าจะเอาเธอไปทำอะไรจะลดให้เหลือ5 บาทแม่มดจึงบอกว่าเขาจะเอาชบาแก้วไปทำพิธีบูชายันเพื่อนำเลือดของเธอไปทำยาอมตะให้แก่กษัตริย์แห่งเมืองนาคาผู้ครอบครองมังกรทมิฬแม่มดเมื่อบอกจุดประสงค์ว่าจะนำตัวของชบาแก้วไปทำพิธีมนต์ดำจึงยื่นจ่ายเงินให้แก่พ่อไปแล้วทหารก็เข้าไปจับตัวของเธอขึ้นรถม้าไปเพื่อจะได้นำตัวของเธอส่งไปยังเมืองนาคาต่อไปชบาแก้วพยายามขอร้องอ้อนวอนพ่อเธอไม่อยากถูกนำไปทำพิธีแต่พ่อก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วเพราะเขารับเงินมาแล้วในราคาที่แสนถูกชบาแก้วอยู่ในรถม้าแล้วระหว่างทางแต่เส้นทางที่แม่มดเลือกใช้นั้นเป็นเส้นทางที่ใกล้กับหมู่บ้านที่ยักษ์พิธากำลังอาศัยอยู่ชบาแก้วร้องไห้คร่ำครวญเพราะไม่อยากตายเธอส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจนแม่มดนั้นรำคาญเสกเถาวัลย์ไปปิดปากของเธอ แล้วเสียงฝีเท้าที่ดังกึกก้องก็ใกล้เข้ามากลุ่ม
นักเดินทางของเหล่าแม่มดก็ได้เผชิญหน้ากับยักษ์พิธาที่ตัวสูงใหญ่อยู่เบื้องหน้าแม่มดจึงสั่งทหารให้รีบโจมตียักษ์พิธาเพื่อต้องการจะจับตัวยักษ์พิธาให้ได้และควบคุมยักษ์พิธาให้ได้เหมือนกับที่ควบคุมมังกรทมิฬแต่เธอก็ไม่สามารถทำได้เพราะยักษ์พิธานั้นแข็งแกร่งเกินไปและมีพลังบารมีเหนือกว่ามังกรทมิฬหลายเท่าต่อให้นำเหล่าจอมเวททุกคนมารวมกันก็คงปราบยักษ์พิธาลงไม่ได้แน่แม่มดจึงตระหนักได้ว่าพวกเขาต้องพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้เป็นแน่แท้แม่มดจึงใช้โอกาสในการรีบหนีออกมาปล่อยให้ทหารคนอื่นต่อสู้กับยักษ์พิธาแต่ด้วยยักษ์พิธาที่มีฤทธิ์ที่มากก็สามารถปราบทหารลงได้ไวยักษ์พิธาเข้าไปทำลายกรงเพื่อปลดปล่อยชบาแก้วออกมาชบาแก้วนั้นสั่นกลัวในตัวของยักษ์พิธามากเพราะเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นหน้าของเขาเธอเคยได้ยินชาวบ้านเล่าว่ายักษ์พิธาชอบกินเด็กเป็นอาหารทำให้ชบาแก้วตั้งใจจะหนีแต่ยักษ์พิธาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นอะไรแล้วนะเธอขอร้องให้ช่วยไม่ใช่หรอฉันมาช่วยเธอแล้วต่อไปนี้เธอเป็นอิสระแล้วหมูน้อยที่น่ารักกลับไปที่หมู่บ้านของฉันกันเถอะให้ฉันเป็นคนปกป้องเธอเองนะเจ้าหมูน้อยชบาแก้วตะลึงในคำพูดของยักษ์พิธามากเพราะไม่มีใครเคยชมเธอว่าน่ารักมาก่อนในชีวิตทำให้เธอยอมขึ้นไปบนบ่าของยักษ์พิธาและยอมกลับไปยังที่หมู่บ้านด้วยกันชาวบ้านที่พบเห็นว่ายักษ์พิธานำตัวของชบาแก้วกลับมาทุกคนเอาแต่พูดซุบซิบนินทาและเป็นกังวลชาวบ้านกลัวว่าชบาแก้วจะเป็นตัวกาลกิณีของหมู่บ้านเพราะเธอที่มีรูปร่างอัปลักษณ์แต่ยักษ์พิธาไม่คิดเช่นนั้นยักษ์พิธาให้คำสัญญาว่าชบาแก้วผู้นี้เป็นผู้มีจิตใจดีเธอจะไม่เป็นภัยต่อหมู่บ้านแน่นอนทำให้ชาวบ้านเริ่มจะยอมรับในตัวของชบาแก้วเพราะคำพูดที่สร้างความเชื่อมั่นของยักษ์พิธาทำให้ชบาแก้วเริ่มเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านและใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆที่ยอมเปิดรับในตัวของเธอทีละนิดแล้วแม่มดที่หนีออกมาได้ก็ได้มาแจ้งเรื่องแก่กษัตริย์แห่งเมืองนาคาทำให้กษัตริย์นั้นอยากได้ตัวของยักษ์พิธามาอยู่ภายใต้อานัตของตนเหมือนกับมังกรทมิฬในตอนนี้กษัตริย์แห่งเมืองนาคากำลังรวบรวม7พูดในตำนานมาไว้ครอบครองยักษ์พิธาก็เป็นหนึ่งใน7พูดกษัตริย์จึงสั่งให้จอมเวทคลั่งที่สามารถสะกดมังกรทมิฬได้จงให้จอมเวทคลั่งนั้นนำทัพเหล่าจอมเวทที่มีอยู่ทั้งเมืองและหาทางไปกำราบยักษ์พิธามาให้จงได้ชบาแก้วที่มาตักน้ำนำไปใช้อยู่ที่ริมน้ำเธอก็พบร่างของชาตรีเด็กหนุ่มคนที่ช่วยเธอเอาไว้ในตอนนั้นชบาแก้วจึงนำร่างของชาตรีไปให้ยักษ์พิธานั้นรักษายักษ์พิธาจึงใช้อาคมของตนดึงเอาอาการบาดเจ็บทั้งปวงที่อยู่ในร่างของชาตรีออกมาแล้วนำก้อนพลังที่สะสมความเจ็บปวดมาใส่ไว้ที่ตัวของตัวเองทำให้ยักษ์พิธาล้มลงด้วยความเจ็บปวดเด็กคนนี้ไปโดนอะไรมาทำไมร่างกายของเขาถึงได้เจ็บปวดมากขนาดนี้โดยการช่วยเหลือของยักษ์พิธาที่นำความเจ็บปวดออกมาได้ทั้งหมดทำให้ชาตรีลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับพูดขึ้นว่าพ่อของข้าต้องกลับไปช่วยพ่อของข้า